คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอาชีพที่เราเรียกว่ามนุษย์แม่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพแพทย์พัฒนาการเด็กพยาบาลเด็กพี่เลี้ยงเด็กอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูปฐมวัยหรือว่าครูอนุบาลอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูการศึกษาพิเศษนักกิจกรรมบำบัดอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักจิตวิทยาส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผู้หญิงแทบทั้งหมดเลยถ้าหากว่าคุณสงสัยนั้นคุณมาถูกคลิปแล้วครับเพราะคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์และหาคำตอบไปด้วยกันในเชิงจิตวิทยาครับสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ด้วยกันครับว่าทำไมอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กหรือว่าอาชีพที่เราเรียกว่ามนุษย์แม่นั่นแหละนะหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาทำไมถึงมีผู้หญิงสนใจมากกว่าผู้ชายหรือว่าอาชีพพวกนี้ทำไมถึงเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายทำอย่างมีนัยสำคัญทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ด้วยกันในมุมจิตวิทยาครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคืออย่างนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยได้เริ่มต้นสายนี้ด้วยการที่เรียนจิตวิทยาพัฒนาการนะตอนแรกเนี่ยเราก็เข้าใจเพียงแค่ว่าโอ้อาชีพที่เกี่ยวกับจิตวิทยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายทุกที่นะครับจะคล้ายๆกันก็คือในคอร์สเรียนเนี่ยก็จะมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนระยะสั้นหรือว่าจะเป็นคอร์สในระดับมหาวิทยาลัยที่เป็นการเรียนปริญญาส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะเราก็เข้าใจกันครับว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยสนใจเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจิตใจเนาะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีความรู้สึกและว่ามีความอ่อนไหวทางอารมณ์มากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ว่าความสนใจของผู้หญิงจะมีความสนใจด้านนี้มากกว่าผู้ชายซึ่งจริงนะครับก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็พบว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักจิตวิทยาอย่างเดียวแต่อาชีพทุกอย่างที่ใช้จิตวิทยาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเกือบหมดเลยที่สนใจหรือว่าศึกษาโดยเฉพาะอาชีพที่สายเกี่ยวข้องกับแม่และเด็กหรือว่าเราจะเรียกว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเด็กนะครับแพทย์พัฒนาการเด็กเนาะหรือว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักจิตวิทยาเด็กครูการศึกษาพิเศษนะหรือว่าอาชีพแบบครูอนุบาลหรือเราจะเรียกว่าครูปฐมวัยแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายที่สนใจเรื่องนี้เราจะนับเฉพาะคนที่เขาสนใจจริงๆด้วยใจนะครับเราไม่นับคนที่ไม่มีอาชีพอะไรทำก็เลยมาทำนะครับอย่างนั้นไม่เอานะครับนะเรานับเฉพาะคนที่สนใจหรือว่าทำด้วยใจหรือว่าทำด้วยความรักอย่างเดียวเนาะก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าทำไมอาชีพพวกนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถึงเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเนาะเราจะไปวิเคราะห์กันด้วยมุมทางจิตวิทยากันครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ลึกขนาดแบบระดับทฤษฎีอะไรแบบนั้นนะครับอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ลึกขนาดนั้นเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอยากให้คลิปนี้เข้าใจกันง่ายๆแล้วก็คลิปนี้มันไม่ได้เป็นคลิปที่เป็นทางวิชาการด้วยมันเป็นคลิปที่อาศัยที่ว่าให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจง่ายๆกันเนาะแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่เป็นทางการขนาดนั้นครับนะก็เลยอาจจะไม่ได้มีการอ้างอิงหรือว่าใช้ทฤษฎีทางจิตวิทยาเข้ามาจับเยอะขนาดนั้นครับ เรามาทำความเข้าใจธรรมชาติพื้นฐานของสมองของมนุษย์กันก่อนครับนะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมคนที่มี psychogenous mindset เนี่ยถึงส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเนาะเคยมีคำพูดคำหนึ่งครับของนักจิตวิทยาหลายๆคนเขาเคยพูดกันไว้ว่าในปัจจุบันนี้เราอยากรู้ว่าสมองของเราเป็นแบบไหนให้เรามองย้อนกลับไปดูสมองเมื่อเรายังเป็นยุคหินอยู่เนาะคือจริงๆเนี่ยเรายังเป็น Homo sapiens sapiens เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถย้อนเวลากลับไปดูได้ว่าสมองของคนยุคนั้นเป็นอย่างไรเนาะคือสมองของคนยุคนั้นกับปัจจุบันนี้เป็นแบบเดียวกันครับนะก็คือเขาเป็น Homo sapiens sapiens เหมือนกันนี่แหละนะเป็นมนุษย์เผ่าเดียวกันเพียงแค่ว่ายุคนั้นเนี่ยมันจะเห็นอะไรได้ชัดเจนกว่ายุคนี้เพราะว่ายุคนั้นน่ะปัจจัยหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะเห็นความเราเรียกว่าความบริสุทธิ์ของเพศได้ชัดเจนกว่ายุคปัจจุบันนี้นะเพราะว่าปัจจัยต่างๆมันจะน้อยกว่านั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ยเราจะพบเห็นนะครับว่าพื้นฐานของเพศชายกับเพศหญิงในสมัยยุคหินเนี่ยแตกต่างกันเลยแตกต่างกันอย่างไรนะแตกต่างกันตรงที่ว่าเพศชายเนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องเผ่าพันธุ์นี่คือธรรมชาติของเพศชายจะเป็นอย่างนั้นหน้าที่หลักๆคืออะไรล่าสัตว์แล้วก็ปกป้องเผ่าพันธุ์ตัวเองต่อสู้นะครับปกป้องเผ่าพันธุ์ส่วนเพศหญิงหน้าที่หลักๆคือการเลี้ยงดูลูกหรือว่าการเลี้ยงดูบุตรหลานของตัวเองนะนี่คือหน้าที่หลักๆของเพศหญิงจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสมองมนุษย์ก็จะออกแบบมาให้มันตรงกับสิ่งที่เราเรียกว่าตรงกับวิวัฒนาการในการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ได้มันก็ต้องออกแบบมาแบบนั้นครับว่าในเมื่อผู้ชายเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์หรือว่าการปกป้องเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นสมองมนุษย์ก็ต้องออกแบบมาให้เป็นยังไงครับให้มีเรื่องของความที่
เกิดการต่อสู้เกิดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพศชายเนี่ยจึงมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์หรือว่าความรุนแรงหรือว่าโอกาสที่จะมีความก้าวร้าวได้มากกว่าเพศหญิงเพราะว่าเป็นพื้นฐานของโครงสร้างสมองเพศชายครับที่ว่าเขาต้องการธรรมชาติต้องการออกแบบมาเพื่อให้เพศชายเนี่ยเป็นคนปกป้องเผ่าพันธุ์เป็นคนต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์อะไรแบบนี้แล้วก็ออกแนวล่าสัตว์ออกไล่ล่าหาอาหารอะไรแบบนี้นี่คือพื้นฐานของสมองเพศชายเป็นอย่างนี้ในทางตรงกันข้ามสมองของเพศหญิงเนี่ยหลักๆเนี่ยก็ออกแบบมาให้มันสอดคล้องกับพฤติกรรมในสิ่งที่เพศหญิงต้องทำนั่นก็คือการเลี้ยงดูลูกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่หลักๆ2อย่างแรกก็คือเลี้ยงดูบุตรอย่างที่2ก็คือเตรียมอาหารทำอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงเนี่ยจะมีความสามารถในทางเพศได้มากกว่าผู้ชายนะครับก็คือเรื่องที่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีความอ่อนโยนแล้วก็มีความอบอุ้มที่เราเรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับก็คือมีความอบอุ้มเดี๋ยวผมอธิบายทีนึงแต่ว่าจะมีความอบอุ้มมากกว่าเพศชายเพราะว่าด้วยความที่ว่าเพศหญิงเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและในทางเดียวกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ว่าเขาก็จะมีเรื่องของการหุงหาอาหารหรือว่าการเตรียมความพร้อมเรื่องของอาหารได้ดีกว่าเพศชายนะจึงทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะมีเรื่องของประสาทสัมผัสทั้ง5ได้ไวกว่าผู้ชายนะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการรับรู้ทางกลิ่นนะครับทางการรับรู้ทางสายตาการแยกแยะสีได้ดีกว่าผู้ชายลองเอาดอกไม้ดอกเดียวกันมาเทียบระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงผู้หญิงจะแยกแยะสีได้ดีกว่าผู้ชายครับนะคือมันอาจจะเห็นเป็นสีเหลืองเหมือนกันสมมติดอกนั้นเป็นดอกสีเหลืองนะผู้ชายกับผู้หญิงก็จะเห็นดอกไม้ดอกนั้นเป็นสีเหลืองเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างก็คือผู้หญิงจะแยกแยะเฉดสีได้กว่าผู้ชายนะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นรวมไปถึงเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแยกแยะกลิ่นนะครับการแยกแยะเรื่องของการได้ยินเสียงผู้หญิงก็จะไวกว่าผู้ชายนะก็เคยมีผมเคยอ่านหนังสือทางจิตวิทยานะครับก็มันมีงานที่บอกไว้ว่ามันสอดคล้องกันก็คือเขาบอกไว้ว่าผู้หญิงจะมีประสาทสัมผัสที่ไวกว่าผู้ชาย3เท่านะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็คือประสาทสัมผัสทุกอย่างของผู้หญิงเนี่ยจะไวกว่าผู้ชาย3เท่าและผู้หญิงจะมีความอดทนมากกว่าผู้ชาย3เท่าด้วยเนาะงานที่ผมอ่านเนี่ยก็มาจากหนังสือของทันตแพทย์โสมสุจิราถ้าผมจำไม่ผิดคือเล่มทวารทั้ง6นะครับก็จะเป็นเล่มนั้นแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือของหนังสือของคุณขุนเขาศรีสุเสนขจรบุตรนักจิตวิทยาชื่อดังที่เป็นนักเขียนนะก็จะมี2ท่านนี้ที่ผมอ่านแล้วก็พบว่ามันตรงกันก็คือข้อมูลจากหนังสือ2เล่มนี้ตรงกันก็คือผู้หญิงจะมีเรื่องของระบบประสาทสัมผัสที่ไวกว่าผู้ชาย3เท่าครับนะประสาทสัมผัสทั้ง5จะไวกว่าผู้ชาย3เท่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโครงสร้างลักษณะพื้นฐานของระบบสมองของเพศหญิงกับเพศชายที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงพอจะสรุปเบื้องต้นได้ครับว่าระบบสมองของเพศหญิงกับเพศชายนั้นมันมีความแตกต่างกันและระบบสมองของเพศหญิงนั้นจะเป็นลักษณะของเราเรียกว่าสมองของเพศแม่หรือว่ามนุษย์แม่ไปภายในตัวเนาะทีนี้เนี่ยนอกจากระบบสมองที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยฮอร์โมนเพศก็แตกต่างกันครับนะฮอร์โมนเพศก็แตกต่างกันตามพฤติกรรมที่เพศต่างๆเนี่ยควรจะต้องเป็นนะคือด้วยความที่ว่าเพศชายเนี่ยจะมีลักษณะที่ปกป้องเผ่าพันธุ์กับออกล่าสัตว์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยจึงเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความดุดันก้าวร้าวรุนแรงแบบนี้นะแล้วก็รวมไปถึงอารมณ์ทางเพศด้วยคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรอกนะถ้ามันใช้ในทางสร้างสรรค์มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าแค่บอกเฉยว่าโดยพื้นฐานของอารมณ์ทางเพศของผู้ชายจะเป็นแบบนี้แล้วก็พื้นฐานของฮอร์โมนทางเพศของผู้ชายจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือพื้นฐานมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะมันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ว่าก็ในเมื่อเขาต้องปกป้องเผ่าพันธุ์ในเมื่อเขาต้องต่อสู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขาเนี่ยมีความเราเรียกว่ามีแรงจูงใจในการออกไปล่าสัตว์หรือว่าออกไปปกป้องเผ่าพันธุ์เนาะเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศมันเลยสอดคล้องกันนะในทางเดียวกันฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าเอสโตรเจนนะฮอร์โมนตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความอบอ้อมอารีนะครับเรื่องของความอบอุ้มนะครับในการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรือว่าความสงสารอะไรแบบนี้หรือว่าความรู้สึกทดแทนความรู้สึกคนอื่นหรือว่าความแคร์อารมณ์คนอื่นแหละว่าง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับว่าทำไมเพศหญิงถึงมีเรื่องของเราเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรือว่าความรู้สึกทดแทนอารมณ์ผู้อื่นหรือว่าการแทนอารมณ์ตัวเองสู่เห็นคนอื่นเป็นยังไงแล้วก็ไปสามารถทดแทนอารมณ์ตัวเองไปสู่ผู้อื่นได้ดีกว่าเพศชายนะโดยพื้นฐานมันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนทางเพศด้วยนะว่ามันมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นฮอร์โมนทางเพศมันก็เลยเอื้ออำนวยให้ผู้หญิงเนี่ยมีเรื่องของเราเรียกว่ามีเรื่องของการที่จะ
เกี่ยวข้องกับเด็กอะหรือว่าเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาหรือความรู้สึกของผู้อื่นของคนอะได้ดีกว่าผู้ชายนะมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะรวมไปถึงฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งครับที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อมันเท่าไหร่นักนะก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโทซินนะสำหรับฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็คือเราเรียกว่าเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งแล้วกันนะเราเรียกว่าสารสื่อประสาทดีกว่านะสารสื่อประสาทออกซิโทซินเนี่ยมีส่วนในการช่วยที่จะทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจหรือว่าเห็นเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะมันเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความรักแบบนี้ด้วยนะเราจะพบครับว่าในผู้หญิงเนี่ยจะมีมากกว่าผู้ชายนะจากที่ผมศึกษามาจะพบอย่างนั้นนะแล้วก็ในผู้หญิงเนี่ยก็คือออกซิโทซินเนี่ยจะหลั่งได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผู้หญิงรู้สึกรักเนี่ยมันก็จะเกิดออกซิโทซินหลั่งออกมาในสมองนะรวมไปถึงเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยเราเรียกง่ายๆก็คือเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกแบบรักแบบอะไรสุดๆเลยอะไรแบบนี้นะอย่างเช่นเวลาที่เห็นหน้าลูกครั้งแรกนะเราก็จะพบนะครับว่าฮอร์โมนออกซิโทซินเนี่ยจะหลั่งออกมาเยอะมากนะหลั่งออกมาเยอะมากเต็มแบบในสมองเนี่ยเยอะมากเลยนะในช่วงที่เห็นหน้าลูกครั้งแรกอะไรแบบนี้นะครับนะหลังจากที่คลอดลูกออกมาแบบนี้นะฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหลั่งออกมาซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเสริมเขาเรียกว่าสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ด้วยหรือว่าสร้างสายใยรักด้วยเนาะก็จะเป็นฮอร์โมนตัวเดียวกันครับที่ทำให้เกิดอย่างนั้นซึ่งจะเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถฝึกกันได้แล้วก็สามารถเพิ่มเราเรียกว่าสามารถเพิ่มเรื่องของempathy นะหรือยังไงเรื่องของความเห็นอกเห็นใจแบบนี้ครับสามารถเพิ่มกันได้นะครับหรือว่าความรู้สึกสายใยรักอะไรแบบนี้สามารถเพิ่มกันได้นะถึงแม้เป็นผู้ชายก็สามารถเพิ่มกันได้เหมือนกันนะไม่ใช่หมายความว่าจะมีแต่ในผู้หญิงอย่างเดียวครับแต่นี่คือพูดถึงโดยโครงสร้างของเพศก่อนว่าทำไมมันถึงเอื้ออำนวยให้ผู้หญิงเนี่ยมีเรื่องของที่ว่าสนใจจิตวิทยาหรือว่าสนใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับอันนี้ก็พูดถึงภาพรวมกันก่อนครับทีนี้เนี่ยผมขอพูดเสริมอีกนิดนึงแล้วกันว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์กันครับนะก็คือผู้ชายเนี่ยเวลามีอารมณ์ทางเพศอยากมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ยก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะนำนะฮอร์โมนเพศชายจะนำเพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยจึงมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมีความผูกพันหรือว่าความรู้สึกแบบความรักหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะก็สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงได้นะนี่คือลักษณะของธรรมชาติของเพศชายจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงเกิดคำพูดครับว่าทำไมแบบเพศชายสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่ต้องรักก็คือคำตอบก็คือเพราะอย่างนี้แหละก็คือความต้องการทางเพศของเขาเนี่ยมันมาจากเทสโทสเตอโรนนั่นเองเนาะส่วนเพศหญิงเนี่ยความต้องการทางเพศส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบครับว่ามันจะเราช่วงที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความรักเกิดขึ้นซึ่งช่วงที่ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีออกซิโทซินนี่แหละที่หลั่งออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นคำตอบครับที่มาครับว่าทำไมผู้หญิงเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยยิ่งมีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่ยิ่งมีความรู้สึกรักผูกพันกับผู้ชายคนนั้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยออกซิโทซินจะหลั่งออกมามันเลยทำให้มีความสัมพันธ์ในลักษณะของที่ว่ามีความรู้สึกรักความรู้สึกผูกพันเกิดขึ้นเนาะในขณะที่ผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกนี้เพราะว่าอารมณ์ทางเพศของผู้ชายเกิดจากเทสโทสเตอโรนครับนะนี่คือความแตกต่างครับว่าสุดท้ายจึงเป็นคำพูดที่หลายๆคนพูดว่าผู้ชายสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้โดยไม่ต้องรักในขณะเดียวกันผู้หญิงต้องรักถึงจะยอมมีเพศสัมพันธ์หรือว่ายิ่งมีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่ยิ่งรักผู้ชายคนนั้นมากยิ่งขึ้นอันนี้สามารถอธิบายด้วยหลักของจิตวิทยาของสารสื่อประสาทในสมองหรือว่าฮอร์โมนเพศได้ครับนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้พูดเฉยๆว่ามันเป็นภาพรวมเนาะของเรื่องเกี่ยวกับสารสื่อประสาทในสมองหรือว่าเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนของเพศแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าเหมารวมครับนะอย่าเหมารวมว่าผู้ชายทุกคนต้องเป็นแบบนี้หมดและผู้หญิงทุกคนต้องเป็นแบบนี้หมดไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปครับเพราะมนุษย์นั้นมีปัจจัยหลากหลายมากจริงๆและมนุษย์นั้นมีความซับซ้อนมากจริงๆครับและเรื่องราวที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนี้คงจะเป็นบทสรุปครับว่าจิตวิทยามีคำตอบครับว่าทำไมเพศหญิงกับเพศชายนั้นแตกต่างกันนะแล้วก็มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่านี้แต่ว่าผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะผมขอพูดเบื้องต้นประมาณนี้แหละนะแล้วก็นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของเพศแม่นะครับเพศที่เราเรียกว่าเพศมนุษย์แม่นะก็คือมีความมหัศจรรย์ก็คือมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความอบอ้อมอารีความอ่อนโยนความเห็นอกเห็นใจอะไรอย่างนี้ความรู้สึกแบบเป็นห่วงอะไรแบบนี้นะครับก็คือเพศแม่เนี่ยก็คือจะแบบมันจะมีองค์ประกอบต่างๆที่ทำให้เพศแม่เนี่ยเป็นแบบนี้มากยิ่งขึ้นเนาะก็คือมันมาจากเรื่องของระบบสารสื่อประสาทในสมองระบบสมองแล้วก็มาจากฮอร์โมนเพศนะก็เลยทำให้เพศแม่เนี่ยหรือว่าเพศหญิงเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้โดยพื้นฐานนะครับก็คือจะมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสนใจหรือว่ามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่มันสอดคล้องกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ psychogenous mindset ไปในตัว
เนาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยานักจิตวิทยาไปในตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยานะครับพยาบาลเด็กนะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กนะครับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูอนุบาลหรือครูปฐมวัยนะครับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูการศึกษาพิเศษอะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับนักกิจกรรมบำบัดอะไรแบบนี้หรือว่าอาชีพต่างๆทั้งหลายเนี่ยครับมันคือคำตอบสุดท้ายว่าทำไมอาชีพเหล่านี้เนี่ยถึงเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับนะก็เราก็วิเคราะห์ให้ฟังกันอย่างในเบื้องต้นโดยภาพรวมไปแล้วนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่ผมได้ทำงานในด้านที่เกี่ยวข้องกับเด็กพิเศษมาแล้วรวมไปถึงตัวเองเนี่ยได้เปิดเพจเนาะใน channel ของตัวเองในทางเพจ Facebook แล้วก็พบครับว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดตามก็จะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเพศหญิงเนี่ยเวลาทักมาคุยกับผมเพศแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยเวลาทักมาคุยกับผมเนี่ยก็จะถามไม่เหมือนกับคุณพ่อนะคุณพ่อส่วนใหญ่ก็จะถามแบบขอแบบสรุปสั้นๆเลยอะไรแบบนี้ประมาณว่าแบบทำไงลูกถึงจะหายจากเด็กพิเศษเป็นเด็กปกติอะไรแบบนี้นะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะต่างกันออกไปแม่เนี่ยจะมองว่าจะถามลักษณะที่ว่าโอ้ช่วยลูกฉันด้วยอย่างเงี้ยแบบทำยังไงลูกท่านถึงจะดีขึ้นต้องฝึกอย่างไรลูกฉันถึงจะดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็คือจะถามคนละแบบกันกับผู้ชายหรือว่าถามคนละแบบกับคุณพ่อนะแต่อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่สามารถพูดได้หรอกว่าทั้งหมดเป็นแบบนี้แต่ว่าอันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมแล้วครับว่าความแตกต่างของเพศนั้นเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เราเห็นครับว่าความมหัศจรรย์ของสิ่งที่เราเรียกว่ามนุษย์แม่เนี่ยเป็นอย่างไรหรือว่าเพศแม่เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นคลิปหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้สำหรับหลายๆคนที่สงสัยกับคำถามนี้ครับนะเราก็มาวิเคราะห์ให้ฟังในเชิงมุมจิตวิทยาครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในการที่จะเข้าใจเพศหญิงมากยิ่งขึ้นหรือว่าเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมสุดท้ายแล้วอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักจิตวิทยาหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กส่วนใหญ่ถึงเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพี่สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ